สวัสดีครับกับพบกับ Cat Fight ครับวันนี้ผมก๊อฟ Cat Fight ครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการอัปเดต Diver คอมพิวเตอร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วย Diver Booster ครับต้องบอกว่าช่วงนี้ครับต้นปีนะครับเป็นโอกาสอันดีเลยถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยอัปเดต Diver เลยนะครับพี่ก๊อฟแนะนำว่าเราสามารถอัปเดต Diver นะครับให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดผ่านเจ้าตัวโปรแกรมชื่อว่า Diver Booster ครับซึ่งเวลาเราติดตั้งไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถค้นหานะครับแล้วก็เช็คว่า Diver อัปเดตล่าสุดของคอมพิวเตอร์เรานะครับชิปตัวนี้ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยเป็น Diver อะไรนะครับแล้วก็จะแนะนำว่าเราสามารถกดอัปเดตได้เลยนะครับซึ่งขั้นตอนนั้นง่ายและก็ฟรีด้วยนะครับใครที่ยังไม่เคยอัปเดต Diver นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าขั้นตอนตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการอัปเดต Diver คอมพิวเตอร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วย Diver Booster นะครับก็ต้องบอกว่าใครที่ต้องการอัปเดต Diver นะครับในช่วงนี้นะครับต้นปีลองดูนะเริ่มต้นก็คือมาที่ในส่วนของตัวเว็บไซต์ตัว Diver Booster นะครับพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับกดเข้ามาเจอหน้านี้นะครับซึ่งเขาจะมีเวอร์ชันฟรีกับเวอร์ชัน Trial นะครับเวอร์ชันฟรีเนี่ยก็คือเราสามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรีแต่เวอร์ชัน Trial เนี่ยก็คือเป็นเวอร์ชันทดลองใช้ก็เป็นเวอร์ชัน Pro แหละนะครับพี่ก๊อฟแนะนำว่าเวอร์ชันฟรีก็พอแล้วนะครับก็กดฟรีดาวน์โหลดครับจากนั้นก็มาเซฟไฟล์ไว้นะครับก็กดเซฟไฟล์ไว้นะครับอันนี้ก็คือดาวน์โหลดมาเซฟไฟล์ไว้ซึ่งพี่ก๊อฟดาวน์โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับพี่ก๊อฟขออนุญาตเปิดนะครับนี่ก็คือเป็นโปรแกรมตัวนี้นะครับก็คือให้ดับเบิลคลิกได้เลยครับแล้วก็ install ครับinstall นะครับตอนนี้ก็จะมีโปรแกรมแถมมาด้วยถามว่าจะเอาไหมถ้าเกิดเราไม่เอาก็กด no thanks นะครับก็คือมันจะมีโปรแกรมที่พ่วงมาเหมือนกับเป็นการแนะนำโฆษณานั่นแหละครับถ้าเราไม่ชอบแล้วก็กด no ครับไม่ต้องการติดตั้งนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คืออันเนี้ยในการอัปเดตนะครับก็ต้องมีข้อควรระวังเหมือนกันนะเพราะว่า Diver ที่มีการอัปเดตตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้ 100% หรอกแต่ว่าก็ใช้ได้พอสมควรนะครับก็เป็นในตัวเขาเรียกกลางๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น Windows e-book นะครับเราเอาไหมถ้าเราไม่เอาก็กด no thanks นะครับแล้วกด scan now นะครับกด scan now นะครับอันนี้เขาก็จะแนะนำว่าของเขานะครับว่าในส่วนของเวอร์ชันฟรีกับเวอร์ชันโปรเป็นอะไรนะครับก็นะครับเราสามารถไปดูได้รายละเอียดนะครับพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนกันนะครับก็คือเราสามารถไปดูได้ว่าเวอร์ชันฟรีที่เราใช้งานอยู่เป็นเวอร์ชันอะไรนะครับเวอร์ชันโปรเป็นยังไงนะครับพอเขาสแกนหาเนี่ยเขาก็จะมีไดเวอร์ที่เราต้องการมาอัปเดตเนี่ยของพี่ก๊อฟเนี่ยมี10 อันนะครับพี่ก๊อฟแนะนำว่าให้ไล่ลงทีละอันนะเพราะว่าเผื่อป้องกันกรณีมันเอ็กซิเดนต์นะก็คืออย่างเช่นว่าพี่ก๊อฟต้องการDiver Network Adapter แล้วกันอันนี้มันก็พี่ก๊อฟต้องการเกี่ยวกับสายแลนแล้วกันพี่ก๊อฟก็ติ๊กลงไปนะครับแล้วก็กดอัปเดตนะครับก็ทำการอัปเดต Diver ในตัวของ Network ไปบางคนบอกว่าจะอัปทีเดียวเลยก็ได้นะครับแต่ว่าพี่ก๊อฟแนะนำว่าถ้าเป็นพี่ก๊อฟเนี่ยพี่ก๊อฟชอบอัปเดตทีละอันนะครับเพื่อความปลอดภัยและมั่นใจด้วยเพราะต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าโปรแกรมในการค้นหาแล้วก็เปรียบเทียบว่ามี Diver อะไรบ้างที่เขาเรียกว่าใกล้เคียงกับชิปเซ็ตตัวอุปกรณ์ของเราที่ตัวโปรแกรมเนี้ยนะครับค้นหาและเจอรุ่นของเรานะครับอัปเดตเสร็จแล้วมันก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับอย่างตัวนี้นะครับตัว USB อย่างเงี้ยคอนโทรลเลอร์อะไรเงี้ยนะครับเราต้องการอัปเดตไหมหรือ Diver Sound เห็นไหมนะครับ Realtek Audio อย่างเงี้ยนะครับเราก็ติ๊กลงไปแล้วก็จะเอาเฉพาะ Diver Sound ก็ได้นะครับแล้วกดอัปเดตครับนี่นะครับแล้วก็ทำการอัปเดตและติดตั้งไปเลยนะครับนี่ขั้นตอนในการอัปเดต Diver คอมพิวเตอร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับด้วย Diver Booster นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันฟรีนะเราสามารถทำเองได้ง่ายๆครับก็ใครที่อยากทดลองนะครับอัปเดต Diver ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับลองนำเทคนิคที่ใช้งานกันดูนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกดซุปเปอร์แตงนะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat Fight ครับ